บางสิ่งที่แม้ผู้เป็นพ่อก็ไม่อาจคาดถึงเด็กน้อยกำลังค้นพบเคราะห์กรรมของตนเองผู้ใดฆ่าลูกข้าต้องชดใช้ด้วยชีวิตใต้ท้องทะเลลึกหลังศึกสงบลงไม่นานม่านคลื่นยังสั่นไหวจากแรงปะทะที่เพิ่งผ่านพ้นจงหยี่ปลาคาร์ฟทะเลศักดิ์สิทธิ์ขุนนางผู้พักดีแห่งวังบาดาลยังคงยืนอยู่หน้าที่เดิมจุดที่เขาเห็นทุกอย่างด้วยตาภาพสุดท้ายที่ยังติดตาจงหยี่คือเด็กน้อยนาจาเวียงห่วงจักรวาลด้วยแรงโทสะฟาดลงกลางศีรษะขององค์ชายสามอย่างไม่ยั้งเสียงของโลหะกระทบกระดูกยังก้องอยู่ในใจของเขาไม่รู้จบเขาพุ่งเข้าหาศพองค์ชายโดยไม่ลังเลประคองไว้แนบอกไม่ใช่ด้วยหน้าที่แต่ด้วยหัวใจที่แตกละเอียดเกินจะเข้มแข็งต่อนาจาเจ้าบังอาจยิ่งนักถึงกับทำให้องค์ชายสามแห่งแดนบาดาลต้องสิ้นชีพข้าจะไปรายงานท่านเจ้าสมุทรตงไห่และเจ้าจงรอรับผลของการกระทำในวันนี้เงาหางสีทองของจงหยีพริ้วขึ้นก่อนพุ่งหายเข้าสู่ม่านคลื่นลึกนำพาข่าวร้ายกลับสู่วังบาดาลทะเลเงียบแต่ในใจของขุนนางเฒ่าศึกนี้เพิ่งเริ่มขึ้นเช้าวันใหม่บ้านของอ๋องหลี่สงบนิ่งแต่หัวใจของพ่อแม่ยังรู้สึกถึงบางอย่างผิดแปลกไม่มีใครรู้ว่าความจริงกำลังเดินทางมาถึงชายชราผู้หนึ่งในชุดเรียบง่ายปรากฏตัวหน้าประตูเรือนเขากล่าวกับนายด่านว่าข้าชื่อเหงาก้องเป็นสหายเก่าของท่านอ๋องหลี่มีเรื่องสำคัญที่ต้องสนทนาเป็นการส่วนตัวไม่นานนักอ๋องหลี่ก็ออกมาต้อนรับด้วยความแปลกใจพี่เหงาก้องลมอะไรหอบท่านมาถึงที่นี่เล่าเหงาก้องพยักหน้าอย่างเรียบเย็นข้าก็ไม่คิดว่าจะมาพบเจ้าด้วยเหตุแห่งความสูญเสียทั้งสองนั่งลงด้วยมิตรภาพที่ยังหลงเหลืออยู่เหงาก้องกล่าวอย่างเงียบงันบุตรข้าเหงาเป้งมังกรน้อยผู้ควบคุมฝนและน้ำค้างเทพแห่งฤดูกาลที่ฟ้าตั้งไว้ถูกสังหารกลางทะเลเมื่อวานนี้อ๋องหลี่นิ่งงันไม่อาจเชื่อหูมีผู้พบเด็กผู้หนึ่งใช้ห่วงจักรวาลทำร้ายเหงาเป้งและดึงเอ็นจากตัวเขามาคิดว่าเป็นของวิเศษสำหรับทำเสื้อเกราะอ๋องหลี่รีบลุกขึ้นทันทีข้ามีบุตร3 คน2 คนอยู่กับอาจารย์บนเขาเหลือแต่นาจาเขายังเล็กนักและไม่เคยออกจากเรือนเลยหากเช่นนั้นข้าขอพบเขาเพื่อคลายใจตนเองอ๋องหลี่เดินเข้าไปยังห้องหนังสือพบเด็กน้อยนั่งอยู่เงียบๆนาจาเมื่อวานเจ้าออกไปที่ใดหรือไม่นาจาเงยหน้าขึ้นแล้วตอบตามตรงข้าร้อนนักจึงไปอาบน้ำเล่นมีคนจับข้าจึงสู้เขาเป็นมังกรข้าคิดว่าเป็นของวิเศษจึงเก็บเอ็นเขามาเพื่อจะให้ท่านทำเสื้อเกราะอ๋องหลี่หน้าซีดรีบพาลูกออกมาหาเหงาก้องนาจาเห็นชายชราจึงคุกเข่าคำนับตามคำบิดาข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจฆ่าใครพร้อมกับยื่นเอ็นมังกรออกไปในมือเล็กๆเหงาก้องรับไว้มือนั้นสั่นเล็กน้อยน้ำตาไหลเงียบไม่ได้ไหลเพราะอภัยแต่มาจากความโกรธและความอาลัยที่ท่วมท้นเกินจะระงับเจ้าทำไปโดยไม่รู้แต่วิญญาณของเทพมิเคยดับสูญและการล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีผลสะท้อนกลับเขาหันไปหาอ๋องหลี่
เตรียมใจไว้เถิดเพราะฟ้าย่อมมีบัญชาผู้ใดฆ่าลูกข้าผู้นั้นต้องชดใช้ด้วยชีวิตหากผู้ใดฆ่าลูกข้าแล้วไม่ชดใช้ฟ้าย่อมเปิดทางให้ข้าปล่อยสายน้ำถล่มผู้คนชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตเท่านั้นเสียงนั้นสะเทือนใจแม่และสั่นทั้งเรือนนางอิงสือสุดตัวร้องไห้อ๋องหลี่น้ำตาคอไม่มีใครคิดว่าวันนี้จะมาถึงนาจาค่อยๆเดินออกมาจากห้องสีหน้าไม่อวดกลัวและไม่กล้าสู้ตาใครเขาคุกเข่าลงช้าๆเบื้องหน้าบิดามารดาลูกขอกราบขอบพระคุณในพระคุณอันหาที่สุดมิได้ของบิดามารดาแต่ลูกทำผิดจริงและลูกขอรับผิดด้วยชีวิตของตนเองเขาชักดาบออกจากฝักดาบเล่มเล็กสะท้อนแสงเช้าอย่างแผ่วเบามือของเด็กน้อยไม่ลังเลแม้เสี้ยววินาทีกระดูกนี้ขอคืนแด่บิดาเลือดและเส้นเอ็นขอคืนแด่มารดาเมื่อเสียงสุดท้ายจบลงนาจาก็แทงดาบลงบนล่างของตนเงียบเร็วและสงบนางอินสือโผล่เข้ากอดลูกน้อยทันทีความอบอุ่นยังอยู่ในอ้อมแขนแต่ลมหายใจของนาจาเงียบลงแล้วอ๋องหลี่ยืนตะลึงงันไม่อาจเปล่งเสียงน้ำตาร่วงแต่ไม่มีใครได้ยินเพราะบ้านเงียบงันเหมือนหัวใจของทุกคนในเรือนนี้แตกละเอียดในวินาทีนั้นคติสอนใจท้ายเรื่องการยอมรับผิดอย่างกล้าหาญคือสิ่งที่มีค่าแต่จงรู้ไว้ว่าผลแห่งการกระทำอาจทำร้ายหัวใจของคนที่เรารักที่สุดร่างเล็กๆนั้นหยุดหายใจไปแล้วแต่ศรัทธาไม่ได้สิ้นสุดเพราะผู้เป็นอาจารย์ไม่เคยทอดทิ้งศิษย์การกลับมาของนาจาจะเริ่มต้นจากดอกบัววิเศษตอนต่อไป EP 6 กลับมาเกิดใหม่ด้วยบุญบารมีถ้านิทานของบัวเสียงฟ้าทำให้คุณยิ้มนิดๆกดติดตามไว้คราวหน้าจะเล่าให้ฟังอีกนะคะ